ช่วยเหลือเป็นน้ำแล้วก็ยังไม่ทันใช่ครับหวานมืดด้วยมันก็เลยพอเครื่องมันดับมันไม่ในเรือมันมืดหมดเราก็เลยทำให้การเข้าไปสูบน้ำน้ำเครื่องในน้ำเรือก็จะเยอะแต่ความมืดอีกเราก็เลยเขาเลยตัดสินใจให้ลูกเรือเข้าไปช่วยลูกเรือก่อนคลื่นมันใหญ่พอดีมันห่างประมาณ17 ไมล์มั้ง17 ไมล์ก็ไกลพอสมควรกว่าจะช่วยได้ตอนนั้นยูวิพากำลังมาก็เลยแต่โชคดีคือคนของเราปลอดภัยส่วนครับแล้วก็ในทัพเรือภาคเนี่ยเรามีเรือที่พร้อมปฏิบัติอยู่แล้วตลอดเวลาเลยเราพร้อมก็เนี่ยถือว่าเร็วครับเร็วถือว่าเร็วมากก็ยังแต่ว่ามันคือมันใหญ่ทางผู้บัญชาเนี่ยก็จะย้ำเลยว่ามีเหตุด่วนเหตุร้ายปุ๊บรีบทันทีอะไรที่ช่วยได้ให้ช่วยกันทันทีเลยช่วยทันทีแล้วก็อะไรที่ช่วยยังไม่ทันได้ก็จะประสานงานไปต่อไหนใกล้เคียงต่อไปบางทีก็อาจจะจัดเรือจัดมอจะรับความช่วยเหลือเงี้ยเพราะว่าพอขึ้นเงี้ยผมก็ให้กู้มาวัน2 วันที่แล้วก็ได้เนี่ยก็เมื่อวานเดือนแรกไปช่วยครับแล้ววันนี้ก็ได้ประสานได้ใช้พื้นที่ได้อะไรอันนี้ก็เป็นการของท่าเรือจุกเสม็ดนะครับของฐานทัพเรือเราก็ประสานไปทางฐานเรือสัตหีบก็ยินดีมาเลยเต็มที่ช่วยกันนะครับอะไรที่เป็นความเดือดร้อนของเพราะว่ามันที่น้องเราเนี่ยเราทำเหมือนเป็นนโยบายของผู้จัดการฐานเรือท่านเลยว่ากองทัพเรือเราเนี่ยนะต้องเป็นกองทัพเรือที่ประชาชนมีความภาคภูมิใจนะเป็นกองทัพเรือที่ประชาชนมีความภาคภูมิใจเชื่อมั่นและภาคภูมิใจเราก็เลยคิดว่านี่แหละเรากำลังทำในสิ่งที่เป็นนโยบายของผู้จัดการฐานเรือท่านแล้วก็เป็นหน้าที่ของทัพเรือภาค 1ของเราหรือทหารเรือที่พูดง่ายๆทหารเรือทุกที่ที่น้องประชาชนเดือดร้อนที่ไหนต้องมีทหารเรืออยู่แล้วแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวประมงกับทหารเรือเราเนี่ยเราใกล้ชิดกันมากเราแยกกันแทบไม่ออกนะเราร่วมเป็นร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วงั้นเราก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างนี้ตลอดไปนะครับก็วันนี้เหมือนกันผู้บัญชาก็สั่งการมาว่าเนี่ยให้มาดูความสะดวกนะมาดูเขานะดูให้เรียบร้อยประสานงานมากครับได้ครับแต่ละประสานงานก็สะดวกทุกอย่างเราขอบคุณครับยินดีครับก็ทัพเรือภาค 1แล้วก็หน่วยงานทหารครับผมของทัพเรือภาค 1เรานะครับก็จะมีเบอร์โทรศัพท์สำหรับการติดต่อสื่อสาร1696นะครับอันนี้คือศูนย์ปฏิบัติการกองทัพเรือนะฮะ1696นี้สายด่วนของกองทัพเรือเลยนะฮะแจ้งไปที่นั่นก่อนแต่ถ้าสมมุติว่ามีเรื่องที่ต้องโทรประสานทัพเรือภาค 1โดยตรงก็จะ038นะครับ438 008นะฮะ438 008นะครับโทรเข้ามาห้องศูนย์วิทยุของทัพเรือภาค 1ได้เลยส่วนชาวเรือนะครับชาวเรือเรารู้กันอยู่แล้วติดต่อสื่อสารกันก็ช่องซุปเปอร์สตาร์นะครับ21 ชาลีนะครับ21 ชาลีก็สามารถติดต่อกันได้ตลอดเวลานะครับ21 ชาลีเรียกเลยฮะเรือรบหรือเรียกที่ใหญ่นะครับเรือรบหรือที่ใหญ่ก็สามารถติดต่อกันได้เลยนะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าพี่น้องประมงเราอยู่ในทะเลแล้วก็เรือรบของเราก็จะมีลาดตระเวนอยู่ทั่วไปตามแผนปฏิบัติงานเรานะใครอยู่ใกล้สุดใครอยู่เห็นเหตุการณ์ก็จะติดต่อส่งกันเข้ามาแล้วก็จากนั้นในฐานเวรปฏิบัติการของทัพเรือภาค 1เราก็จะติดตามสถานการณ์แล้วก็รายงานผู้บัญชาทราบก็จะสั่งการกันออกไปจากเรือไปช่วยนะฮะล่าสุดเราก็จากเรือแรกออกไปนะครับไปช่วยลากให้แล้วก็บอกนะเดี๋ยวภาพนี้จะออกไปที่กองทัพเรือด้วยว่าเราได้ช่วยกันแล้วก็ออกสื่อชนกันด้วยก็จะเป็นทางท่านเรือ